วันนี้พี่มีเรื่องลี้ลับมาเล่าให้ฟังเรื่องอะไรอีกล่ะพี่เชิญติดตามรับฟังเลยครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นที่ได้ฟังมาจากปากของพรานดอนกับพรานน้อยสองคู่หูนักล่าที่ข้ามบวชในป่าแถบอีสานใต้มาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นในป่าลึกรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องของเสือร้ายที่ไม่ได้ล่าแค่เพื่ออิ่มแต่มันล่าเพื่อเอาชีวิตคนเรื่องมันเริ่มจากพรานดอนและพรานน้อยได้รับการขอร้องจากกองร้อยทหารพรานให้ช่วยออกตามหาอาสาสมัครทหารพรานที่หายตัวไปในป่าครับซึ่งคาดกันว่าน่าจะถูกเสือจู่โจมเพราะก่อนหน้านี้มีคนเห็นหญิงสาวมาตามทหารพรานนายนั้นถึงหน้าป้อมยามตอนกลางคืนพอเพื่อนทหารตามไปดูก็เจอแต่ปืนกับรอยเลือดและรอยตีนเสือขนาดใหญ่ทิ้งเอาไว้งานนี้พรานดอนกับพรานน้อยผู้มากประสบการณ์ไม่ได้ไปกันแค่2 คนนะครับแต่มีพรานสมพรานใหญ่เจ้าของพื้นที่ที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมนำทางไปด้วยพรานดอนเล่าว่าพรานสมคนนี้เหมือนมีพายกระซิบแกเดินดิ่งเข้าป่ามุ่งหน้าไปทางปราสาทซันลอสงันอย่างเดียวเลยพอไปถึงช่วงบ่ายก็เจอภาพที่เอาพรานน้อยแทบเข่าอ่อนร่างของทหารพรานคนนั้นกลายเป็นศพสยดสยองถูกกัดกินไปบ้างบางส่วนนอนลอยอยู่ในป่าแถมบริเวณรอบๆปราสาทหินเก่าแห่งนั้นยังมีเศษกระดูกคนตายกระจัดกระจายไปหมดพรานสมบอกว่าเราต้องนั่งห้างเฝ้าซากเพื่อรอจัดการไอ้เสือร้ายตัวนี้คืนนั้นเป็นคืนแรม15 ค่ำป่ามืดสนิทจนมองไม่เห็นมือตัวเองพรานดอนพรานน้อยและพรานสมขัดไม้ทำห้างนั่งอยู่บนต้นไม้สูงเหนือศพขึ้นไปศพนี่เหม็นคุ้งจนต้องเอาผ้าปิดจมูกเอาไว้จนกระทั่งเลยเที่ยงคืนไปเสียงคำรามโฮกขึ้นก็ดังใกล้เข้ามาพรานสมกระซิบสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมแกจะได้เป็นคนฉายไฟส่วนพรานดอนกับพรานน้อยจะเป็นคนยิงวินาทีที่แสงไฟจากกระบอกไฟฉายสาดกระทันหันไปที่พื้นดินเสือโคร่งตัวใหญ่ยักษ์ขนาด10 ศอกกำลังกัดกินเนื้อศพอย่างตะกุมตะกามพรานดอนกับพรานน้อยตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนลูกซองในมือพร้อมกันทันทีปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกครับกระสุนด้านสนิทอย่างน่าเหลือเชื่อพรานสมเห็นท่าไม่ดีเลยใช้ปืนลูกซองหักลำของแกสับไกซ้ำแต่มันก็ดังแชะเหมือนกันพอเสือรู้ตัวว่ามีคนดักรอมันก็เพ่นหนีหายไปในความมืดทันทีพรานน้อยงงมากเลยลองหันปืนขึ้นฟ้าแล้วยิงทิ้งปรากฏว่ากระสุนนั้นลั่นแทบหูดับพรานสมหน้าเครียดทันทีแล้วบอกว่าไอ้เสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่มันมีวิญญาณผีตายโหงคอยคุ้มกันและมันคือเสือสมิงนั่นเองหลังจากที่ปืนทั้ง3 กระบอกยิงไม่ออกจนไอ้เสือร้ายหนีไปได้พรานดอนพรานน้อยและพรานสมก็นั่งปรับทุกข์กันอยู่บนห้างพรานสมตัดสินใจว่าคืนนี้เสือคงไม่กลับมาอีกแล้วพอรุ่งสาง3 คนจึงลงจากห้างมาช่วยกันเผาศพของทหารพรานเคราะห์ร้ายคนนั้นแล้วเก็บกระดูกใส่ห่อผ้าเพื่อนำกลับไปให้ญาติทำพิธีพรานดอนเล่าว่าระหว่างที่พักรอดับไฟพรานสมก็เล่าเรื่องเขย่าขวัญให้ฟังแกบอกว่าวิชาพรานที่แกได้มานั้นสืบทอดมาจากพ่อแก่ชุ่มพรานเฒ่าชาวกัมพูชาผู้ล่วงลับซึ่งพรานสมสงสัยเหลือเกินว่าไอ้เสือสมิงตัวที่เจอนี่มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตอันมืดดำของพ่อแก่ชุ่มนั่นเองเนื่องจากเสบียงเริ่มร่อยหรอพรานสมเลยพาพรานดอนกับพรานน้อยเดินลัดเลาะตัดป่าเพื่อจะรีบกลับค่ายแต่เพราะเสียเวลาเผาศพมาค่อนวันพอมาถึงช่วงเย็นแถวเนินม้าจอกฟ้าก็เริ่มมืดทั้ง3 คนเลยต้องจำใจพักค้างคืนกันในเพิงถ้ำบนเนินแห่งนั้นคืนนั้นบรรยากาศน่าวังเวงพิกลครับพรานสมหยิบกระสุนลงอาคม2 นัดที่พ่อแก่ชุ่มทิ้งไว้ให้มอบให้กับพรานดอนและพรานน้อยคนละนัดแกย้ำนักย้ำหนาคืนนี้ไอ้สมิงมันตามเรามาแน่แต่ต้องใช้ลูกกระสุนนี้เท่านั้นถึงจะปิดชีพมันได้ช่วงหัวค่ำพรานน้อยรับหน้าที่เฝ้ายามเป็นผลัดแรกลมพัดแรงปะทะเพิงเห็นจนใจสั่นทันใดนั้นเสียงม้าจอกก็เห่าหอนรับกันเป็นทอดๆเหมือนเตือนว่ามีบางอย่างบุกรุกเข้ามาพรานน้อยพยายามทางตาเฝ้าไฟแต่จู่ๆความง่วงมหาศาลก็จู่โจมจนสติเริ่มเลอะเลือนในความกลัวนั้นพรานน้อยเห็นร่างของทหารพรานที่ตายไปแล้วมากวักมือเรียกอยู่หน้าถ้ำ
ด้วยความที่กำลังเบลอพรานน้อยกำลังจะลุกเดินตามร่างนั้นออกไปแต่แล้วเสียงปืนของพรานสมก็แผดสนั่นขึ้นร่างที่พรานน้อยเห็นว่าเป็นทหารพรานแท้จริงแล้วมันคือไอ้เสือโคร่งสมิงที่กำลังย่องเข้ามาในระยะประชิดมันคำรามกล้องแล้วกระโจนเข้าใส่พรานสมจนล้มกิ้งก่อนจะหันมาตะปบพรานน้อยจนไหลเบิกพรานดอนที่เพิ่งได้สติรีบคว้าปืนลูกซองกระหน่ำยิงรัวๆจนไอ้เสือร้ายเสียหลักล้มลงแต่เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้งพอเสียงปืนเงียบลงเท่านั้นไอ้เสือที่น่าจะตายกลับยันตัวลุกขึ้นมาได้คราวนี้มันไม่ได้คำรามเป็นเสียงสัตว์แต่มันเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษาคนพรานดอนเล่าต่อว่าวินาทีนั้นบรรยากาศในเพิงถ้ำมันเย็นเยียบไปถึงกระดูกไอ้เสือร้ายที่ถูกระดมยิงจนสำลักเลือดกองโตกับขยับปากพูดออกมาเป็นภาษาเขมรกระสุนนั่นฆ่าไม่ได้หรอกถ้าอยากจะรอดพวกเองต้องท่องคาถาตามข้าทันใดนั้นร่างใหญ่โตของเสือก็ค่อยๆหดเล็กลงยืดตัวยืนขึ้นด้วยสองขากลายเป็นชายแก่ผมงอกที่มีขนเสือขึ้นตามตัวดูน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดพรานสมเห็นเข้าถึงกับทิ้งปืนแล้วสุดตัวลงคุกเข่าร้องเรียกพ่อแก่ชุ่มใช่ครับเสือสมิงตัวนั้นคือครูพรานของแกนั่นเองที่เคยรับเงื่อนไขวิญญาณร้ายเพื่อเอาชีวิตรอดจากปราสาทหินเมื่อหลาย10 ปีก่อนจนต้องกลายเป็นทาสเฝ้าปราสาทแลกกับการไม่ต้องตายพ่อแก่ชุ่มในร่างสมิงบังคับให้พรานดอนพรานน้อยท่องคาถาอัปปีเพื่อรับช่วงต่อพรานสมพยายามจะเข้าขัดขวางแต่ถูกตบทีเดียวสลบเหมือดในที่สุดพรานดอนกับพรานน้อยที่กำลังเสียเปรียบและเจ็บหนักก็จำต้องยอมท่องตามแต่พรานดอนอาศัยจังหวะที่มันตายใจอ้าปากหัวเราะลั่นชักปืนพกออกมายิงขอบปากมันในระยะประชิดแบบรัวๆจนกระสุนทะลุท้ายทอยร่างของพ่อแก่ชุ่มล้มชักอยู่คู่หนึ่งก่อนจะนิ่งสนิทไปพร้อมกับที่พรานดอนและพรานน้อยหน้ามืดสลบตามไปติดๆพรานดอนมาฟื้นตื่นอีกทีที่โรงพยาบาลถึงรู้ว่ามีหน่วยสืบตามเข้ามาช่วยไว้ทันแต่ข่าวร้ายก็คือผู้กองทองคำพร้อมทหารอีก2 นายถูกเสืออีกตัวกัดตายที่ปราสาทหินในคืนนั้นพอดีซึ่งสภาพศพของพ่อแก่ชุ่มที่ถูกส่งกลับมาพร้อมกันมีรอยอักขระติดตัวและฟันลูกกระเด็นตามที่พรานดอนได้ยิงปะทะไว้จริงหลังจากนั้นไม่นานพรานดอนกับพรานน้อยก็ถูกย้ายไปประจำการที่ชายแดนพม่าเรื่องเสือสมิงที่ปราสาทซันหลอดชะงันเงียบหายไปแต่ข่าวเสือร้ายอาละวาดกลับไปโผล่ที่เขตชายแดนพม่าแทนพรานดอนกระซิบบอกผมด้วยสีหน้าซีดเกิดว่าทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาแกกับพรานน้อยจะเห็นคราบเลือดตามตัวและเมื่อส่องกระจกแววตาของพวกแกจะฉายแสงสีเหลืองอำพันเหมือนดวงตาสมิงออกมาเป็นบางครั้งมันคือผลของการท่องคาถาอาปีในคืนนั้นพวกแกขายวิญญาณไปแล้วเพื่อแลกชีวิตและต้องวนเวียนสร้างกรรมต่อไปจนกว่าจะหาคนมารับสืบทอดวิชาสมิงนี้ได้เหมือนที่พ่อแก่ชุ่มเคยทำไว้นั่นเองอีกเรื่องหนึ่งที่2 คู่หูพรานป่าได้ไปเจอวิบากกรรมที่เขาช่องตะโกเรื่องเริ่มขึ้นเมื่อพรานดอนผู้มากประสบการณ์ได้รับมอบหมายให้พาคาราวานสินค้าจากบ้านหนองเสม็ดไปแลกข้าวปลาอาหารที่บ้านไทยถาวรโดยมีพรานน้อยคอยเป็นลูกมือและคนขับเกวียนสมัยก่อนนั้นเส้นทางสายนี้ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้หรอกนะครับเขาเรียกกันว่าเส้นทางสายมรณะเพราะนอกจากจะคดเคี้ยวและลาดชันแล้วยังเต็มไปด้วยอันตรายจากโจรป่าและสิ่งลี้ลับที่ชาวบ้านเขาขยาดกันนักหนาพรานดอนบอกว่าตอนที่ออกเดินทางเป็นช่วงต้นฤดูหนาวเดือนตุลาคมอากาศเริ่มเย็นสบายแต่บรรยากาศในป่านี่สิครับมันชวนให้ขนลุกแปลกๆระหว่างที่ขบวนเกวียนกำลังไต่ระดับลงจากช่องเขาจู่ๆวัวเทียมเกวียนก็เกิดอาการตื่นตระหนกส่งเสียงร้องมอเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวไม่กี่อึดใจร่างเหลืองคาดดำขนาดใหญ่เจ้าป่าลายพาดขนตัวเบ้อเริ่มก็กระโจนออกมาจากพงหญ้าข้างทางพรานน้อยถอดสีหน้ามือไม้สั่นไปหมดแต่พรานดอนเขานิ่งกว่าเขาประคองปืนแน่นและพนมมือท่วมหัวบอกกล่าวขอขมาผ่านทางกับปู่โทนเจ้าป่าที่คุ้มครองที่นั่นเสือตัวนั้น
มันแค่หันมามองนิ่งๆก่อนจะหายลับเข้าไปในป่าทึบพรานดอนกระซิบบอกพรานน้อยนี่มันลางไม่ดีแล้วไอ้น้อยปู่โทนท่านคงมาเตือนว่าหนทางข้างหน้ามีเหตุร้ายพอคาราวานเดินมาถึงจุดที่น้ำป่ากัดเซาะจนถนนขาดเป็นร่องลึกแถมยังมีต้นไม้ล้มขวางทางจนไปต่อไม่ได้ตะวันก็จนจะตกดินพอดีพรานดอนตัดสินใจทันทีว่าคืนนี้เราต้องนอนค้างในช่องตะโกซึ่งในหมู่พรานและคณะเดินทางเขาถือกันว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ยอมนอนค้างอ้างแรมในช่องเขานี่เด็ดขาดเพราะรู้ดีว่ามันคือทางผีผ่านที่มักจะเอาคนไปเป็นตัวตายตัวแทนอยู่เสมอพรานดอนกับพรานน้อยช่วยกันเร่งขัดทางบนต้นตะโกใหญ่เพื่อใช้เป็นที่พักพรานดอนไม่ลืมจะทำพิธีเรียกขวัญแม่ย่านางเกวียนและลงอาคมปกป้องวัวเอาไว้พอกลางดึกมาเยือนท่ามกลางความมืดที่เงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมวิดวิวจู่ๆพรานดอนที่นั่งคอยระวังภัยอยู่บนห้างก็เห็นแสงไฟลิบหรี่เคลื่อนที่ตรงไปยังกองเกวียนที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องล่างพร้อมเสียงด่าทออื้ออึงคล้ายคนกลุ่มใหญ่นับสิบกำลังเดินเข้ามาแต่พอพวกมันเข้ามาใกล้พร้อมกับแสงตะเกียงเจ้าพายุพรานดอนถึงกับตาค้างเพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันไม่ใช่คนแต่มันคือผีชะมกป่ารูปร่างบิดเบี้ยวหลังค่อมน่าเกลียดน่ากลัวกำลังกรูกันเข้ามาหาเหยื่อพอพรานดอนเห็นผีชะมกป่าแกก็รีบสะกิดพรานน้อยให้ตื่นทันทีพรานน้อยลืมตามาเห็นภาพสยองใต้ต้นตะโกเขาถึงกับสติแทบหลุดจนพรานดอนต้องรีบตะคุบตัวไว้ไม่ให้ส่งเสียงดังแกกระซิบสั่งพรานน้อยให้ตั้งสติแล้วหยิบปืนลูกซองขึ้นมาบริกรรมคาถาปลุกเสกลงไปพวกผีชะมกป่านับ10 ตัวพยายามเข้าลื้อค้นในเกวียนสินค้าเพราะคิดว่ามีคนนอนอยู่แต่พอมันเข้าไปใกล้เขตที่พรานดอนทำพิธีเรียกขวัญแม่ย่านางเอาไว้ก็เกิดแสงสว่างวับขึ้นรอบเกวียนจนพวกมันกระเด็นหงายเข้าไปใกล้ไม่ได้อีกเมื่อเข้าเกวียนไม่ได้พวกมันเลยเปลี่ยนเป้าหมายไปที่วัว2 ตัวที่ถูกล่ามเอาไว้ใต้ต้นตะโกแทนวัว2 ตัวนั้นส่งเสียงร้องมอดิ้นพ่านด้วยความกลัวสุดขีดจังหวะที่พวกผีร้ายกำลังจะเข้าถึงตัววัวพรานดอนกับพรานน้อยก็ลั่นไกปืนอาคมใส่ทันทีกระสุนอาคมพุ่งทะลุร่างผีชะมกจนนอนหงายกิ้งไปหลายตัวแต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผันท่ามกลางเสียงปืนที่ดังก้องป่าจู่ๆร่างเหลืองดำมหึมาของเจ้าป่าก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางฝูงผีร้ายเสียงคำรามโฮกสนั่นหวั่นไหวไปทั่วช่องเขาทำเอาพวกผีชะมกที่เหลืออยู่หวาดกลัวสุดขีดจนกลายร่างเป็นหมาดำวิ่งหนีหายลงไปในความมืดพรานดอนและพรานน้อยรู้ดีว่านี่คือบารมีของปู่โทนเจ้าป่าที่มาช่วยคุ้มครองชีวิตพวกเขาและสัตว์เลี้ยงเอาไว้คืนนั้นพวกเขาที่นั่งบนห้างต่างพนมมือท่วมหัวขอบคุณเจ้าป่าแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นช่วงยาม2พรานดอนที่ยังนอนไม่หลับก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากทางเบื้องล่างของช่องเขาอีกหลายนัดมีเสียงกรีดร้องโหยหวนเหมือนมีการต่อสู้อย่างรุนแรงดังแว่วมาตามลมหนาวนานพอสมควรจุดเงียบหายไปในช่วงใกล้รุ่งพรานดอนกระซิบกับพรานน้อยทางข้างหน้าที่เราจะผ่านไปนี้มันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆพอเช้าตู่ทั้งคู่พากันลงจากห้างมุ่งหน้าลงเขาต่อพอไปถึงจุดที่มีต้นไม้ล้มขวางทุกคนถึงกับต้องรีบระบายอาหารเช้าออกทางปากภาพที่เห็นคือซากศพชายชะกัน10 คนแต่งกายคล้ายกองกำลังติดอาวุธนอนตายเกินกาดกลิ่นเลือดคาวคละคลุ้งเศษเนื้อกระจุยกระจายคล้ายถูกสัตว์ร้ายขย่ำกัดกินอย่างสยดสยองทั้งที่มีปืนครบมือแต่กลับเอาชีวิตไม่รอดพรานดอนกับพรานน้อยช่วยกันลื้อทางและขุดหลุมฝังศพเหล่านั้นตามธรรมเนียมก่อนจะรีบพาขบวนเกวียนหลุดพ้นจากช่องเขาอาถรรพ์ไปในที่สุดเรื่องมันมาเฉลยเอาตอนที่พรานดอนและพรานน้อยพาขบวนเกวียนไปถึงบ้านไทยถาวรนั่นแหละครับพรานดอนได้รู้ความจริงจากปากชาวบ้านว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนมีกลุ่มโจรใจเหี้ยมบุกเข้ามาปล้นฆ่าคนในหมู่บ้านแล้วพวกมันก็พากันหนีตามไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ขึ้นไปยังช่องตะโกซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดพวกตำรวจเองก็ไม่กล้าตามขึ้นไปต่อเพราะขยาดในอาถรรพ์ของช่องเขามรณะแห่งนี้พรานดอนเลยเล่าให้ชาวบ้านฟังว่ากลุ่มโจรเหล่านั้นถูกเสือสมิงขย่ำตายหมดแล้วพวกตนเพิ่งช่วยกันฝังศพที่เหลือไปเมื่อเช้านี่เองพรานดอนมานั่งวิเคราะห์
ให้พรานน้อยฟังตอนขากลับว่า ตอนที่พวกเขาเดินทางช้าลงในวันแรกเพราะมีอุปสรรคต้นไม้ล้มขวางทางนั่นเอง จริงๆแล้วน่าจะเป็นบารมีของปู่โทนที่ท่านดลบันดาลเพื่อเตือนภัยและถ่วงเวลาเอาไว้เพราะหากพวกเขาเร่งรีบเดินทางให้พ้นช่องเขาตั้งแต่วันแรกก็คงได้ประจันหน้ากับกลุ่มโจรพวกนั้นเข้าพอดีและคงถูกปล้นฆ่าตายกลางป่าไปแล้วส่วนพวกผีชะมกป่าที่พวกเขาเจอพรานรุ่นเก่าบอกว่ามันเกิดจากสัตว์กินเนื้อที่ไปกินซากศพคนตายในช่องเขาจนถูกวิญญาณคนตายเข้าสิงสู่กลายเป็นผีดิบที่คอยออกหากินคนที่หลงมานอนค้างแต่ปู่โทนท่านเป็นเจ้าป่าที่เมตตาท่านจะคุ้มครองเฉพาะคนที่รักษาจารีตประเพณีและไม่ลบหลู่ดูหมิ่นเท่านั้นหลังจากเสร็จสิ้นการค้าขายพรานดอนและพรานน้อยก็เดินทางกลับหมู่บ้านอย่างปลอดภัยและรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจอุปสรรคที่เคยมีตอนขามาก็หายไปจนหมดสิ้นแม้ทุกวันนี้ช่องตะโกจะกลายเป็นถนนลาดยางมีรถผ่านไปมาตลอดแต่วิญญาณอาถรรพ์ที่นั่นก็ยังคงอยู่ใครขับรถผ่านทางก็ต้องบีบแตรส่งสัญญาณเพื่อขอขมาและขอทางกันอยู่ทุกครั้งเพื่อให้การเดินทางผ่านช่องเขานี้เป็นไปได้อย่างปลอดภัยและเรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ขึ้นชื่อว่าโป่งนั้นถือได้ว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ส่วนคำจำกัดความที่ใช้เรียกกันว่าป่าโป่งนั้นหลักๆจะมีอยู่แค่เพียง2 อย่างคือโป่งดินเค็มและโป่งน้ำซับและยังสามารถแยกย่อยออกไปได้อีกหลายแบบตามแต่ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่หรือตามที่ชาวบ้านและนายพรานจะใช้เรียกกันไปเช่นเดียวกันกับโป่งดอนไพรซึ่งเป็นโป่งดินเค็มขนาดใหญ่มีตาน้ำผุดไหลลงมาสู่พื้นราบด้านล่างก่อกำเนิดเกิดเป็นแหล่งลำธารหลายสายในพื้นที่จะว่าไปแล้วโป่งแห่งนี้เป็นที่แห่งเดียวที่เหมาะแก่การนั่งห้างยิงสัตว์เป็นที่สุดในเขตป่าดงใหญ่กระทั่งมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นทำให้นายพรานบ้านป่าหลายคนไม่กล้าเข้ามานั่งห้างที่โป่งดอนไพรอยู่นานหลายปีเหตุเพราะมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าถูกยิงตายที่โป่งแห่งนั้นจากฝีมือนายพรานใหญ่ในพื้นที่ที่คุ้นเคยกันกับผู้ตายเป็นอย่างดีนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาป่าโป่งดอนไพรแห่งนั้นจึงไม่ค่อยมีนายพรานเข้ามานั่งห้างยิงสัตว์กันอีกเลยทว่าป่าโป่งแห่งนั้นยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเข้าไปค้นหานั่นคือว่านยาและสมุนไพรต่างๆที่มีอยู่มากมายเป็นเหตุให้ชาวบ้านในแถบป่าดงใหญ่ถึงป่าปอพานเรียกขานกันว่าป่าโป่งดอนไพรด้วยภายในอาณาบริเวณของโป่งแห่งนั้นลายล้อมคาค่ำไปด้วยว่านไพรและสมุนไพรป่ามากมายหลายชนิดนี่พี่สายเป็ดไก่ของชาวบ้านหายไปเยอะแยะมากมายผมคิดว่าน่าจะมีผีปอบเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านของเรานะคำตาผู้ใหญ่บ้านปอพานเข้ามาปรึกษาลุงสายหมอยาสมุนไพรที่พอมีวิชาอาคมอยู่บ้างไอเรื่องพันนั้นข้าว่ามันคงจะช่วยยากอยู่นะไอคำตาคงต้องหาหมอธรรมหรือพระผู้มีอภิญญามาช่วยปราบผีปอบเอาเถอะนะส่วนตัวข้าหาได้มีวิชาอาคมขังเพียงหาสมุนไพรมาตากแห้งขายพอได้เลี้ยงเมียกับหลานชายไปวันๆเห็นทีจะต้องขอผ่านก่อนแล้วนะงานแบบนี้ลุงสายพูดบายเบี่ยงไม่ขอร่วมทำสังฆกรรมในการล่าผีปอบที่เข้ามากินหมูเห็ดเป็ดไก่วัวควายจนตายเกลื่อนลุงสายเป็นชายชราวัยใกล้ปลดเกษียณแกเป็นหมอยาสมุนไพรแผนโบราณแห่งหมู่บ้านปอพานทุกๆปีหลังจากเสร็จสิ้นงานเลือกสวนไร่นาแกจะต้องหาเวลาไปเดินเที่ยวป่าค้นหาว่านยาสมุนไพรต่างๆมาตากแห้งเก็บเอาไว้ก่อนหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนมีบางครั้งแกเข้าป่าหายไปเป็นอาทิตย์จึงต้องพกข้าวสารอาหารแห้งติดย่ามสัมภาระไปด้วยโดยมีผู้ช่วยคือไอ้น้อยหลานชายของแกเองเป็นลูกมือคอยติดสอยห้อยตามผู้เป็นลุงอยู่เสมอมาดำนาเสร็จแล้วข้าว่าจะเข้าไปเอาสมุนไพรในดงสักหน่อยนะเอกอยู่เฝ้าบ้านก็คอยเก็บหยูกยาเอามาตากแดดไว้นะนี่ก็กำลังเข้าหน้าฝนแล้วถ้าวันไหนมีแดดต้องเอาออกมาตากบ่อยๆคืนปล่อยทิ้งไว้มันชื้นประเดี๋ยวลาจะขึ้นเอาลุงสายบอกกล่าวสั่งงานผู้เป็นเมียตอนหัวค่ำเอาเถอะนะตาสายแกจะห่วงอะไรนักหนาข้ารู้งานของข้าดี
มีหน้าที่ไปเก็บเอาว่านก็ไปเอามาเถอะยายจ่อยสะบัดเสียงดังมันผิดปกติต่างจากทุกครั้งที่ลุงสายจะเข้าป่าไปหาเก็บว่านยาแต่ก็ยังว่านิสัยของลุงสายเป็นคนเจ้าการค่อนไปทางพูดมากยายจ่อยจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักหลังจากพูดจบจึงเก็บจานชามพร้อมสำรับอาหารเอาไปไว้ในห้องครัวด้วยแกรู้นิสัยของผู้เป็นผัวดีว่าเป็นคนรอบคอบจนเข้าขั้นจู้จี้จุกจิกทั้งยังเป็นคนย้ำคิดย้ำทำแบบนี้มาโดยตลอดจนบางครั้งเหมือนคนนิสัยผู้หญิงที่ทำตัวเรื่องมากน่ารำคาญอยู่ไม่น้อยขันจะมัวมาคอยต่อปากต่อคำยิ่งจะทำให้ผิดใจกันขึ้นมาได้ง่ายๆสิ่งที่ยายจ่อยทำได้คือตกลงรับปากแล้วรีบเดินหนีจากไปก็เท่านั้นไปไอ้น้อยได้เวลาเข้าป่ากันแล้วเว้ยลุงสายตะโกนเรียกหลานชายในรุ่งเช้าของวันใหม่เพียงไม่นานหลังจากไอ้น้อยลุกขึ้นมาทำธุระส่วนตัวคนทั้งสองที่เตรียมของเตรียมตัวและหัวใจมาพร้อมแล้วตั้งแต่เมื่อวานจึงเร่งรีบออกเดินทางกันในทันทีท่ามกลางท้องฟ้าอึมครึมมืดครึ้มเพราะเมฆฝนบนหลังของไอ้น้อยมีเป้ใบใหญ่สะพายมาข้าวสารอาหารแห้งและสัมภาระต่างๆถูกห่อใส่ไว้ในนั้นสวมถุงพลาสติกกันน้ำเอาไว้ด้วยความรอบคอบของผู้เป็นลุงผู้มากด้วยประสบการณ์ถุงข้าวสารที่ห่อมานั้นคาดว่าคงจะพอกินกันสำหรับพักค้างแรมอีกหลายวันที่โป่งดอนไพรส่วนทางด้านลุงสายสะพายตะกร้าใบใหญ่ที่ด้านหลังในนั้นมีอุปกรณ์สำคัญต่างๆเช่นมีดและเสียมบรรจุอยู่ด้านในบนไหล่ข้างขวาของแกของสายสะพายปืนลูกซองเดี่ยวคู่กายเดินนำหน้าพาหลานชายขึ้นสู่ทิวเขาสูงก่อนจะพากันมุ่งลงสู่หุบต่ำของอีกฝั่งเป็นจุดหมายปลายทางตามที่ทั้งสองคนเคยเข้ามาเช่นทุกครั้งระหว่างทางที่เดินผ่านเข้ามาต่างพบปะผู้คนที่เข้ามาหาเห็ดหาหน่อไม้และผักป่าอยู่ไม่ขาดสายแต่กับปราศจากกับพวกพรานป่าที่เข้ามาล่าสัตว์อย่างสิ้นเชิงด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีพรานสองลุงหลานจึงต้องเข้ามาหาสมุนไพรในหน้าฝนเพราะต้นไม้ใบเถามันแตกหน่อออกช่อออกใบใหม่ทำให้ค้นหาสมุนไพรได้ง่ายกว่าหน้าแล้งที่ใบไม้ร่วงโรยแห้งเหี่ยวส่วนที่เป็นเถาแห้งตายจนหมดสิ้นจึงต้องใช้เสียมขุดดินแห้งค้นหาออกจากใต้ดินอย่างยากลำบากกลิ่นหอมกลุ่นจากไอดินเมื่อฝนตกลินใหม่ๆมันช่างทำให้หัวใจไอ้น้อยกระชุ่มกระชวยด้วยกำลังเป็นหนุ่มชะกันหน้าตาคมสันน้ำเสียงแตกผ้าบนใบหน้าเริ่มมีสิวมีกระผุดขึ้นมาปีหน้านี้คงจะถึงเวลาต้องเกณฑ์ทหารแต่ด้วยอาศัยอยู่บ้านป่ามานานไม่เคยได้พบผ่านผู้คนแปลกหน้าต่างถิ่นหัวใจเลยไม่คิดทวินหาสาวๆในหมู่บ้านเพราะต่างรู้จักมักคุ้นสนิทกันมาตั้งแต่เกิดจึงไม่มีความรู้สึกนึกรักใคร่กับใครเลยทั้งนั้นมีหน้าที่การงานก็ช่วยลุงสายกับป้าจ่อยไปความพิศวาสรักใคร่นั้นเคยมีอยู่ในส่วนลึกของหัวใจทำให้ไอ้น้อยนึกถึงนางกลางไพในความฝันที่เคยมาประจันหน้ากันในห้วงหลับไหลกลางพงไพนี่จึงเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ไอ้น้อยคนหนุ่มเริ่มหลงไหลนิยมเข้ามาเที่ยวป่าท่องไพกับลุงสายอยู่เป็นประจำสองคนลุงหลานเดินผ่านโศกน้ำที่ไหลตัดผ่านเส้นทางมุ่งสู่ป่าลุ่มหลุบต่ำทางเบื้องล่างด้วยความชื้นแฉะลุงสายตั้งใจจะไปแวะเพิงหินกว้างเป็นจุดหมายที่ใช้พักค้างนอนและหลบฝนแล้วค่อยเร่งค้นหาสมุนไพรในวันต่อไปจงจำไว้นะไอ้น้อยต่อไปเองจะต้องเป็นหมอยาสมุนไพรแทนลุงผมนี่นะขนาดเข้าป่ามากับลุงทุกครั้งยังจำเส้นทางไม่ค่อยจะได้เลย น้อยเอ่ยพางหัวเราะเพราะไม่เคยคิดว่าลุงสายจะให้ตนมาเป็นหมอยาสมุนไพรแทนป่าหน้าฝนมันย่อมดูแปลกหูแปลกตาเป็นเพราะใบไม้ใบหญ้าแตกพุ่มแตกกอถ้าจะให้ดีเองก็จำแค่ต้นไม้ใหญ่และก้อนหินที่เคยผ่านตาเท่านั้นพอส่วนพวกว่านยามันก็อยู่ในโป่งดอนไพรที่เดิมคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพักหลังมานี้แขนขาของข้าไม่ค่อยจะดีไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินเลยจะว่าไปแล้วลุงสายกับเมียนั้นไม่มีลูกเต้าไว้สืบสกุลเช่นคนอื่นเขาไอ้น้อยเป็นลูกของน้องสาวที่สองเท่าเอามาเลี้ยงจึงไม่ต่างจากลูกชายคนเดียวของแกสองผัวเมียมีอะไรต่างยกให้หลานชายทั้งหมดด้วยอาศัยไว้พึ่งพาในภายหน้าทว่าไอ้น้อยก็หาใช่คนเกเรการงานทุกอย่างตั้งแต่ทำไร่ทำนาลุงสายกับป้าจ่อยก็พลอยได้พึ่งพาไอ้น้อยมาโดยตลอดสองลุงหลานเดินดุ่มๆตามกันไปโดยไม่ได้หยุดพักกระทั่งเวลาป่าเข้าไปบ่าย3 โมงเย็นจึงมองเห็นเพิงหินที่พักอยู่ไม่ไกล
ช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟก่อนไอ้น้อยแล้วค่อยเอาผ้าใบมาขึงกันฝนสาดว่าแล้วลุงสายจึงเอาสายตะพายตะกร้ายกลงจากหลังวางลงพื้น2 คนช่วยกันหาไม้ฟืนมาพอสมควรเอาไปเก็บไว้ด้านในของเพิงหินเพราะไม่มั่นใจว่าวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกโปรยดินมาอีกหรือไม่จึงต้องหาไม้ฟืนกักตุนเอาไว้เพื่อได้ใช้งานอีกหลายวันดวงตะวันลับขอบฟ้าไปนานมากแล้วบัดนี้มีเพียงแสงไฟอันลิบหลี่ภายใต้เพิงหินขณะ2 ลุงหลานกำลังช่วยกันหุงหาทำกินอย่างง่ายๆมีผ้าใบสีน้ำเงินถูกขึงเป็นกระโจมหน้าเพิงหินเอาไว้เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับพักนอนและขยายบริเวณหุงหาทำกินทั้งยังกันละอองหมอกฝนและน้ำค้างแรงรวมถึงสายลมแรงที่จะพัดพาเอาไอหนาวเข้าโถมโหมกระหน่ำในยามดึกสงัดปลาแห้งย่างถูกนำมาจัดการทำต้มยำเอารสชาติเปรี้ยวนำเค็มตามกินกับข้าวสวยหุงสุกใหม่ร้อนๆคืออาหารสำหรับกินสบายท้องในคืนแรกของคนหาสมุนไพรลุงสายเอาใบไม้มาวางเป็นจานตักข้าวสวยกับต้มปลามาวางใส่พางถือเดินไปวางไว้ข้างโขดหินบอกกล่าวให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปกปักรักษาแล้วเสร็จจึงกลับมานั่งกินข้าวพร้อมกันกับหลานชายที่นั่งดูทุกอากัปกิริยาอย่างสุขุมและตั้งใจข้าว่าจะเก็บว่านพลัยสัก2 วันค่อยขึ้นไปเก็บว่านพญาช้างสารที่อยู่บนเขาลูกช้างจากนั้นจะตัดลงเขาเข้าสู่ดงว่านโลดธนงแดงแล้วค่อยเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านของเราลุงสายกล่าวขณะกินข้าวกับหลานชายภายใต้เพิงหินที่พักกลางดงใหญ่ใกล้กับโป่งดอนพลัยที่ทึบทะมึนทุกครั้งที่ไอ้น้อยเข้ามาด้วยลุงสายจะพาหาสมุนไพรแค่แถวโป่งดอนพลัยซึ่งมีว่านยาอยู่มากมายหลายชนิดบริเวณโป่งน้ำผุดเป็นตาน้ำที่ไหลไม่เคยหยุดโดยฝีมือธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาแต่ทว่าในครั้งนี้ดูท่าแล้วลุงสายคงจะอาศัยอยู่ในเพิงหินอีกนานหลายวันควรจะพากลับออกไปตามที่แกบอกกล่าวขณะกินข้าวบริเวณโป่งดอนพลัยแห่งนี้ถ้าเป็นหน้าแล้งหรือยามหนาวสมัยก่อนเก่าจะมีพวกนายพรานเข้ามาขัดห้างนั่งยิงสัตว์อยู่เป็นประจำทำให้เห็นร่องรอยซากห้างล้างหักพังอยู่บนต้นไม้แทบจะทุกต้นผู้คนที่เดินทางผ่านไปมาคงต้องหวั่นผวาอยู่ไม่น้อยด้วยต่างรู้ว่าโป่งกลางป่านั้นเป็นป่าช้าของสัตว์และเป็นศูนย์รวมของเหล่าวิญญาณภัยที่ต้องมาตกตายที่โป่งอาถรรพ์แห่งนี้คงเพราะเป็นทั้งโป่งดินเค็มและเป็นแหล่งต้นน้ำในที่เดียวกันสัตว์ป่ามากมายหลากหลายสายพันธุ์ต่างลงมาหากินน้ำและกินโป่งไม่ขาดสายว่ากันว่ายังไม่รวมกับพวกสัตว์นักล่าขนาดใหญ่อย่างเสือที่ยังคงมีร่องรอยหลงเหลือให้เห็นอยู่เป็นประจำหวังว่าคงไม่มีนายพรานมานั่งห้างยิงสัตว์หรอกนะครับลุงน้อยถามพางส่งยิ้มให้ลุงสายมองหน้าหลานชายพางคุ้นคิดถึงเรื่องในอดีตแกคิดอย่างถี่ถ้วนก่อนจะเอ่ยออกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะรู้ข้าว่าจะพาเองเดินสำรวจดูสักหน่อยจะได้ไม่พลาดท่าเสียทีถูกพรานป่ามองเห็นเป็นเก้งเป็นกวางมาเดินเล่นเช่นไอ้ดอนพ่อของเองที่ถูกยิงตายเมื่อครั้งก่อนลุงสายพูดถึงน้องเขยที่เคยเข้ามาหาสมุนไพรกับแกเมื่อ20 ปีก่อนในครั้งนั้นทิดดอนเข้ามาเป็นเขยใหม่ๆขยันขันแข็งช่วยลุงใหญ่พี่ชายของเมียออกหาเก็บสมุนไพรป่าอยู่เป็นประจำในครั้งนั้นคงจะเป็นข่าวเคราะห์ของทิดดอนขณะเดินเอาแกลลอนไปตักน้ำมาหุงหาทำกับข้าวในตอนเช้าพรานสมคนบ้านเดียวกันเข้ามานั่งห้างกลางโป่งดอนพลัยเพียงคนเดียวเฝ้ารอสัตว์ป่าชะตาขาดอยู่บนห้างมาตลอดทั้งคืนจนรุ่งเช้าโดยไม่รู้เลยว่ามีชาวบ้านเข้ามาหาสมุนไพรแถวโป่งดอนพลัยเช่นกันอีก2 คนเมื่อเห็นร่างตะคุ่มของทิดดอนก้าวเดินดุ่มๆมุ่งตรงมาพรานสมกับมองเห็นเป็นกวางป่าลงมากินดินโป่งแกจึงส่งกระสุนสังหารลั่นไกใส่ร่างทิดดอนในทันทีทิดดอนยังไม่ตายคาที่พยายามกระเสือกกระสนดิ้นหนีก่อนพรานสมจะยิงซ้ำอีก1 นัดจึงมองเห็นถนัดว่าเป็นคนด้วยเหตุนี้เองทำให้แม่ของน้อยแค้นใจกับลุงสายเป็นอย่างมากที่พาสามีของตนมาล้มหายตายจากอย่างน่าอาณาจกลางดงใหญ่เมื่อทำใจไม่ได้จึงหนีหายไปทำงานในเมืองใหญ่ฝากไอ้น้อยเอาไว้ให้ลุงสายเลี้ยงดูจนกระทั่งทุกวันนี้คราวนั้นเกิดเป็นคดีความใหญ่โตทำให้พรานสมติดคุกหัวโตอยู่นานหลายปีด้วยมีพยานรู้เห็นเหตุการณ์ก็คือลุงสายที่ให้การกับเจ้าหน้าที่เพราะรู้จักกับพรานสมเป็นอย่างดีทางด้านญาติฝ่ายพรานสมพยายามจะจบคดีด้วยการยัดเงินให้แต่ลุงสายปฏิเสธจนเกิดผิดใจกันตั้งแต่นั้นมา
กว่าพานสมจะออกจากคุกมาได้ก็เข้าถึงวัยใกล้ฝั่งเสียแล้วจนกระทั่งแกเสียชีวิตไปด้วยใจอาฆาตโป่งอาถรรพ์แห่งนี้จึงเป็นที่สถิตไปด้วยวิญญาณของคนตายและสัตว์ป่าที่ล้มตายไปจำนวนมากจากน้ำมือของพรานภัยใจทมิฬตาน้ำที่ผุดขึ้นมารินไหลอยู่ตลอดเวลาประหนึ่งว่าเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของป่าหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์ป่ามาตลอดกาลเสียงขับขานของกบเขียดอึ่งอ่างร้องครวญครางถึงยามผสมพันธุ์เมื่อฝนหลั่งลงมาเสียงของมันดังกังวานแว่วหวานไปตลอดทั้งค่ำคืนลุงสายลุกตื่นขึ้นมาชุนไฟเสกกองฟืนมองดูหลานชายที่กำลังหลับไหลไปด้วยความห่วงใยเช่นทุกวันพันมีเสียงหวิดหวิวดังลั่นมาจากโป่งดอนพระไลขับคล้ายเสียงของคนล่ำไห้ค่ำควรชวนสะพรึงยิ่งนักจากสายลมที่พัดเบาๆในราวป่ายามดึกดื่นและเงียบสงัดบัดนี้มันเริ่มพัดแรงโหมกระหน่ำท่ามกลางเสียงหวีดร้องของวิญญาณภัยนั่นเองเป็นใครลุงสายตะโกนเมื่อเห็นร่างใหญ่ดำทะมึนหน้าเพิงหินสิ้นเสียงที่ร้องตะโกนถามออกไปทันใดนั้นมันจึงปรากฏกายให้เห็นอย่างเด่นชัดไอสอนเอ็งมาทำอะไรที่นี่ไม่มีเสียงตอบรับจากร่างนั้นในทันทีแสงสว่างจากกองไฟอันริบหรี่ทำให้ลุงสายจดจำใบหน้าอันอาฆาตของไอ้สอนได้เป็นอย่างดีใช่ฉันไอ้สอนลูกของพานสมยังไงล่ะ แววตาของไอ้สอนแดงฉานด้วยเครียดแค้นลุงสายมานานแรมปีมันหนีหายไปเป็นทหารพรานอยู่นานหลายปีตั้งแต่พ่อมันตายโดยไม่มีใครรู้เลยว่ามันหายไปอยู่ที่ไหนไอ้สอนยกมือพนมก่อนจะก้มลงกราบไหว้ปากก็ท่องสวดอะไรบางอย่างทำให้ลุงสายขยับกายไม่ได้เป็นเช่นนั้นอยู่พักใหญ่จากนั้นจึงปรากฏร่างเสือใหญ่ส่งเสียงคำรามโฮกฮากก่อนจะกระโจนเข้าไปตะปบร่างของลุงสายในทันทีอย่าข้ายอมแล้วข้าผิดไปแล้วปล่อยข้าไปเถอะลุงสายร้องครางพางดิ้นทุรนทุรายกระทั่งมีมือของใครบางคนมาปลุกเขย่าตัวลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับน้อยเขย่าปลุกอยู่นานจนสติสตังค์ของลุงสายกลับคืนมาอย่างหวาดหวั่นนี่ข้าฝันไปหรอกหรือมันช่างเหมือนความจริงเสียทีเดียวเชียวลุงสายถอนใจพางเหลียวซ้ายแลขวามองไปหน้าเพิงหินอย่างหวาดระแวงแสงแดดอ่อนแยงลงมาในยามเช้าวันนี้อากาศดีไม่น่าจะมีฝนตกลงมาหลังจากกินข้าวปลาอาหารกันเสร็จแล้วสองลุงหลานจึงสะพายตะกร้าหวายสารออกไปหาสมุนไพรในทันทีลุงสายจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะรู้สึกหวาดกลัวกับฝันร้ายในคืนที่ผ่านมาทว่าขณะที่คนทั้งสองเดินขุดหาสมุนไพรมาเรื่อยๆไอ้น้อยพันได้ยินเสียงหึ่งได้เห็นกลุ่มดำทะมึนของแมลงวันที่กำลังไต่ตอมตัวอะไรสักอย่างทางด้านลำธารโป่งน้ำผุดที่อยู่ไม่ไกลนั่นตัวอะไรนอนตายตรงนั้นน้อยเอ่ยเสียงสั่นพางชี้มือไปที่ร่างนั้นมันคล้ายเหมือนกับร่างของชายชาวบ้านนอนอยู่ข้างสายทานห่างจากสองลุงหลานออกไปไม่ไกลเพียง 4-5 วาว่าแต่มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะไอ้น้อยลุงสายคิดขณะเพ่งมองดูเฮ้ยนั่นมันคนนี่วะไอ้น้อยคนตายว่าแล้วลุงสายจึงเดินปีเข้าไปดูร่างนั้นฝูงแมลงวันป่าบินแตกออกพึบพับราวกับผึ้งแตกรังลุงสายจ้องมองดูร่างที่กำลังตัวแข็งทื่อราวกับชายคนนี้เพิ่งสิ้นสติขาดใจตายในคืนที่ผ่านมาทว่าบริเวณตามขอบตาขอบปากเริ่มมีไข่ขาวของแมลงวันด้วยพวกมันเริ่มหาจุดชอนชัยเข้าไปในร่างกายของคนตายที่กำลังจะบวมอืดในอีกไม่นานจากเสื้อผ้าและการแต่งกายของชายคนนั้นมันทำให้ลุงสายจำได้จนติดตาร่างที่มาปรากฏให้เห็นในความฝันและร่างนี้มันต้องเป็นไอ้สอนที่อาจจะเข้ามานั่งห้างยิงสัตว์แต่ไม่อาจรู้ได้เลยว่าต้องมาตายด้วยเหตุใดเพราะสภาพศพของมันไร้ซึ่งบาดแผลนอกกายไอ้น้อยเองต้องรีบออกไปส่งข่าวในหมู่บ้านเร็วเข้าข้าจะเฝ้าศพเอาไว้ได้ครับลุงแล้วผมจะรีบกลับมานะครับขณะไอ้น้อยหันหลังกลับและกำลังก้าวย่างจะเดินออกไปทันใดนั้นพันมีเสียงปืนดังสนั่นออกมาเพียง1 นัดลุงสายผงะหงายหลังลงนอนกิ้งกับพื้นดินกินควันปืนยังไม่ทันจะสิ้นแกก็ดิ้นพล่านชักกระตุกอยู่เพียง 2-3 ครั้งก่อนจะนอนแน่นิ่งตายคาที่สิ่งที่เคยเห็นเป็นร่างศพของไอ้สอนที่นอนตายอยู่ตรงนั้นบัดนี้มันกลับกลายเป็นเสือสางสมิงขนสีฟางแต่ท่าทางยังคงดูปราดเปรียว
มันเหลียวมองมาทางไอ้น้อยด้วยความขืนขมและทมทุกข์อยู่ในใจข้าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพ่อของเองหรอกนะไอ้น้อยแต่ที่ข้าทำไปเพราะตั้งใจจะช่วยชีวิตของพ่อเองต่างหากไอ้สายมันจะเอาพ่อเองมาบูชาครูบาผีโป่งของมันข้าที่นั่งอยู่บนห้างเห็นเข้าจึงยิงเข้าใส่ขาของมันแต่กระสุนลูกปลายดันไปโดนพ่อของเองด้วยตอนนั้นไอ้ดอนมันจึงวิ่งจ้ำอ้าวรีบหนีตายไปอย่างทุลักทุเลไอ้สายมันกลัวจะมีใครรู้ว่ามันเลี้ยงผีเล่นคุณไสยจนกลายเป็นปอบผีโป่งจึงท่านไก่ใส่ไอ้ดอนน้องเขยตายคาที่แล้วรีบหนีไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ใส่ร้ายข้าจนข้าถูกจองจำติดคุกมานานหลายปีเสือเท่าตัวนั้นบอกเป็นภาษามนุษย์ไอ้น้อยนั่งสุดร้องไห้โฮทำอะไรไม่ถูกด้วยผูกพันกับผู้เป็นลุงที่ชุบเลี้ยงมาเป็นที่สุดเสือแก่หยุดมองดูไอ้น้อยเพียงคู่จากนั้นจู่ๆมันก็คำรามส่งเสียงดังโฮกก่อนจะถอยฉาดกระโจนหายลับไปทางดงลึกที่ไกลออกไปบนต้นไม้มีไอ้สอนคนลั่นไกกำลังปีนป่ายไต่ลงมามันมีทีท่ารู้สึกประหม่าตกใจอยู่ไม่น้อยด้วยก่อนหน้านั้นแสดงอาการเป็นไม้เบื่อไม้เมากับครอบครัวของไอ้น้อยตลอดมาแต่ทว่าเมื่อเรื่องราวจบสิ้นลงแล้วไอ้สอนผูเข้าตบไหล่ทางพูดปลอบใจไอ้น้อยทันทีพ่อข้าต้องมากลายเป็นสางสมิงเฝ้าโป่งแห่งนี้เพราะลุงสายของเองสะกดวิญญาณเอาไว้แกไม่อยากให้พรานคนไหนเข้ามาล่วงรู้ว่าแกทำผิดกูจนกลายเป็นผีโป่งผีปอบหลังจากพ่อข้าออกมาจากคุกในคราวนั้นพวกเราต่างช่วยกันคิดหาวิธีล้างสังหารวิญญาณผีโป่งในตัวของลุงสายด้วยการใช้วิชาถอดจิตแฝงกายหลอกล่อให้ลุงสายตายใจว่าคงไม่มีใครคิดจะแก้แค้นตัวข้ามั่นใจว่าถึงยังไงแกก็ไม่กล้าทำร้ายเองเป็นแน่แต่วิญญาณร้ายของผีโป่งที่สิงร่างของแกอยู่นั้นพันจะปล่อยเอาไว้คงเป็นอันตรายต่อผู้คนในหมู่บ้านของเราวัวควายหมูเป็ดไก่ของชาวบ้านที่หายไปเป็นฝีมือของลุงสายของเองทั้งนั้นพูดจบไอ้สอนจึงชี้ให้ไอ้น้อยดูร่างของลุงสายที่กำลังสลายกลายเป็นซากเน่าเปื่อยราวกับว่าตัวแกนั้นตายมานานเป็น10 ปีน้อยทำหน้าที่บททดแทนผู้มีพระคุณที่เลี้ยงมาได้เพียง1 พรรษาก่อนจะสึกออกมาทำหน้าที่เป็นหมอยาสมุนไพรแทนลุงสายที่สั่งลาในคราวนั้นโป่งจึงเปรียบเสมือนดินแดนอาถรรพ์สำหรับนายพรานและชาวบ้านที่ผ่านทางมาเพราะว่าพูดผีวิญญาณที่อาศัยอยู่บริเวณโป่งเหล่านั้นไม่ว่าจะตายไปด้วยเหตุใดก็ตามทุกคนมักจะเรียกขานพวกเขาเหล่านั้นว่าผีโป่งเสมอมาและนี่คือเรื่องราวทั้งหมด